สอนวาดภาพระบายสีปลาพระอาทิตย์บายยุกิมิสะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเริ่มจากวาดเจ้าปลาขึ้นมาค่ะโดยครูพี่เพื่อนจะใช้ปากกาเมจิกสีดำในการวาดนะคะสำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมหรือปากกาลูกเลื่อนสีดำแทนได้เลยค่ะเมื่อวาดเสร็จแล้วเรามาระบายสีไปด้วยกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปลาพระอาทิตย์ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ